ติมเอสเด็ดบ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจไม่บอกว่าคิดมากถึงรับบ่ได้แต่ใจมันรู้ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ที่นอกประตูหัวใจหากเฮาอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหนโอ้โหใช่เลยพูดอะไรออกไปอยากจะคอยเธอสัญญาว่าจะทำให้ฉันต้องเสียใจทั้งที่รู้สึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจถึงจะทำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ก็หกใจต้นโอ้หลอกคนที่รู้ว่าชีวิตคู่สองเรายังสุขล้นคนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเองทั้งดีทั้งเก่งโปรดให้ทวนทนมันเจ็บเหลือเกินยับเยินเหลือทนต้องนอนกอดคนที่นอกใจเราทุกทำให้ฉันต้องร้องไห้ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหมในความฝันเรายังมีกันใช่ไหมใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไปก็ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมสึกได้ตลอดว่านอนกอดคนที่นอกใจถึงจะทำแทบเป็นแทบตายยังอยากให้รักยังอยู่ใช่หรือเปล่าก็ความรักของเรายังดีใช่ไหมในความฝันเรายังมีกันใช่ไหมใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไปและความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักทีว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมก็ใช่หกหใจรือเปล่า โอ้หลอกคนที่รู้ว่าชีวิตคู่สองเรายังสุขล้นเอาใจคนมักโยมักยอดอีกจะช่วงหนึ่งก็แล้วกันค่ะเชิญดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอเราฟังได้ถึงสาวฝากมาเขาเมื่อห่างยาวก็จะไม่ละคิดใจสาวนาคือว่าแต่เจ้าละผู้บ่าวฟังท้ายงานบ่ายประทานพน้องอายพาเดินสมสาวแล้วอิ่มใจแล้วคนนั้นละคิดฮอดบ่บายแล้วแต่พันคิดฮอดเอาไทยยันเดยันใจให้สิลูกสาวลาอันทัดรถหน้าก็น้อยเฮาดอกเฮียใส่ก่อนรถเลยนะค่ะเฮียสั้นลงมอยเย็นใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่มลำโพงกระทงเลยลงยาวๆอยากถือว่าใจผู้บ่าวอยากถือว่าใจผู้บ่าวบอกหาสาวเราเป็นยังสาวไทยหากอายเขามีใจสองเขามีงานดอกสาวลำเป่าไทยลำพวงหรือสิบ้าความใจกันแสดงแบ่งเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเอาบ่มีความหมายสิกันใจสองเอาเจ้าผู้สาวเจ้าลมบ่อยมอยเย็นใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโพงกระทงเลยลงยาวๆอยากถือว่าใจผู้บ่าวอยากถือว่าใจผู้บ่าวบอกหาสาวเราทำไมยังสาวไทยหากอายก็มีใจสองคงมีงานดอกสาวลำเป่าไทยลำโพงหรือสิมาควงใจกันแสดงแบ่งเรา บ่ได้เวียกได้งานเด้อเช้ามาไปกินเหล้าอ่อนแก่เนี่ย จงไม่พยาย เอามันไปเผาจ้า เอาผัวบอกไปเผา เอาผัวไปเผา โอ้ไม่ได้เบี้ยงเลยจะเอาไปเผาเลยเนาะ จะสอนรู้ไหลกูปวดกรรมวะ
พวกไม่เมาพวกไม่เผามันกินแต่เราบ่สนใจลูกเมียหน้าเมียที่เกียสดกินเหล้าแล้วพูดอวดมั่งอวดดีโจมเงินเสือสัตว์เสือสายลูกขอยำนายบ่ได้เกียขี้ทีบัดยามโมขอเสือเหล้าบัดยามโมขอเสือเหล้าโอ้ยเพิ่นหลุดเฝ้าอวดมั่งอวดดีเอาพวกไม่พอพวกไม่พอพวกไม่เผา
บุญเดือนสามเชิญเชิญ บุญเดือนสามเด้อลาอายให้สัญญาว่าสิมาเจอกันน้องยังจำคำมั่นคอยเฝ้านับวันอายนั้นคืนหน้ารักษาใจท่าอยู่เด้อยังหักเสมอไม่อยู่ไกลลับตาพี่สาว
วงแล้วกันครับผมในช่วงนี้อาสิกรแบบบ่ทำเป่าส่องเป็นมุมส่องไอจีเธอทุกคำเช้าติดตามข่าวเพราะยังทำใจบ่ไหวหลังจากที่โดนเลือกข่าวกำว่าแฟนเก่าเลยสวมอยู่กับไอถูกถอดรายชื่อออกจากห้องหัวใจแต่อายยังคอยห่วงหาสร้างหยดน้ำตาเมื่อได้เห็นข้อความเงาคือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมาเจ้าถามว่าขึ้นจังไหนหากจะขอหวนคืนมาเฝ้าตอบแบบบอกขึ้นเลยว่าพอมาออกแขนรับฟันคนใครเอาเด็กๆมาลับมาได้ตลอดไอ้สิงอดแบบบ่ถามสิบ่ต่อยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบไหนถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นใจสิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อมกอดเธอจำคำไอเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ไอทาเสมอบ่ต้องเกินไออ้อมกอดไอไม่ไหวเบื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอไอยังรอเธอเด้อโอ้โหอยากบอกกับน้องๆว่าถ้าอกหักจากการบ้านเมื่อไหร่ให้ใช้เครื่องคิดเลขนะหนูนะได้ยินที่คุณปู่บิวบอกไหมล่ะน้อง คุณครูบิวบอกให้ใช้เครื่องคิดเลขอย่างเดียวเลยร้องได้ช่วยกันกับผมมาลับมาได้ตลอดไอ้สิงอดแบบบ่ถามสิบ่ต่อยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบไหนถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นใจสิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อมก็เธอจำคำไอเด้อหากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ไอทาเสมอบ่ต้องเกินไออ้อมกอดไอไม่ไหวเมื่อเธอหากเจ็บให้กลับมาเจอ